สวัสดีทุกคนกะผมมีนามว่าชาร์ดดากบัตตาฟักเกอร์วันนี้ชาร์ดดากได้รับภารกิจมาจากพี่ตุ๋ยนะฮะสั่งให้ผมเนี่ยไปไล่ชาร์จฆ่าคนฮ่าบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยผมจะชาร์จด้วยลูกซองน่าจะไล่ชาร์จไล่ฆ่าเลยแล้วก็เรื่องของยูไดนะครับเขาเลื่อนนัดนะครับคุณผู้ชมอย่าไปว่าเขานะสงสารเขา รอนะครับเร็วๆนี้แหละได้1-1กันแน่นอนนะฮะตอนนี้เขาขอเลื่อนนัดไปก่อนเร็วๆนี้จริงๆท่านใดที่อยากดูตุ๋ยว่าตองเล่นเกมสดๆอย่าลืมมากดไลค์แฟนเพจ CGGG Gaming ด้วยนะครับอย่าลืมนะกดไลค์ไว้แล้วก็กดเห็นโพสต์ก่อนแล้วเจอกันนะทุกคนบ๊ายบายเอาแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้กระตุกล่มสีม่วงมาแล้ว บอกเลยว่าไม่มีการง่วงแน่นอนนะฮะขนาดล้มยังสีม่วงแล้วผมจะง่วงได้ไง วันนี้เราก็มากับชาร์ดดักมาตาฟักนะชาร์ดดักจะทำอะไรวันนี้ชาร์ดดักจะไปไล่ชาร์ดโอ้โหนะฮะนี่คือชุดของตุ๋ยวตองนี่เขาจะแต่งตัวอย่างนี้เวลาลงเล่นนะครับคุณผู้ชม ซึ่งมันบ่งบอกได้เลยนะครับคุณผู้ชมว่ามันเท่มากๆมันหรูหรามาตาฟักเกอร์มันหรูก็คือแบบว่าหรูอย่าทำตามได้ป่ะ ผมว่าแต่งตัวอย่างนี้แหละสำหรับผมแม่งดูหล่อมากเลยนะครับในเกมโอ้โหตอนนี้เราก็ได้เก็บกระสุนปืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็มี VSS กับฟาร์มาร์เอานะสงสารเขา รอนะครับเร็วๆนี้แหละได้1-1กันแน่นอนนะฮะตอนนี้เขาขอเลื่อนนัดไปก่อนเร็วๆนี้จริงๆท่านใดที่อยากดูตุ๋ยว่าตองเล่นเกมสดนี่แน่ไอคนนี้อยู่ดีๆก็คานเหรอ งงอะเดโดนชนอ้าวไอหมอนี่อย่าทำฉันไม่ได้ไปเรียกช้างน้ำมาช่วยแกเราก็ช้างน้ำมันทำไมหนีเพื่อนอย่างนี้นี่ไงเจอลูกซองแล้วคุณผู้ชมได้เลยเฮ้ยมันออกมาแล้วเฮ้ยเพื่อนแกตายหมดแล้วด้วยนี่แน่เอาหนีเลยจ้าแตกหมดยกเต้ป่ะ เก็บไปแล้ว1เต้นะครับคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดจริงๆโอ้โหชื่อใครวะเนี่ยโหดมากโอ้โหเป็นคนต่างประเทศนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเราเจอคนต่างประเทศว่ะโอ้ประเทศอะไรวะเนี่ยโอ้ชื่ออย่างน่ากลัวเลยนะครับเขาคิวไปแล้วนะครับ1ตัวด้านหน้าเปลี่ยนปืนก่อนท่านหนึ่งยิงโอ้โหไอเราก็นึกว่าถือฟาร์มาร์อยู่แมวลูกซองยิงไกลเขินนิดนึง จังหวะนี้เกิดอาการเขินนิดนึงเฮ้ยมันอะไร M79 ดีกว่ายังไงไม่ใช่ M79 ปืนธรรมดาไอเราก็ตาไม่ค่อยดีเอายังไงล่ะรู้จักชาร์จดากเปล่าฮ่าพวกแกนี่ไม่ไหวเลยจริงๆนะ พวกแกมีตั้งหลายคนเนี่ยทำไมแกทำอะไรฉันไม่ได้วะเนี่ยโอ้โหจบแล้วอย่างนี้นั่งพันยาแบบชิวๆแล้วเรียบร้อยโอ้โหคนต่างประเทศคิวอีกแล้วครับคุณผู้ชมสุดยอดไปเลยนะฮะคนนี้โอ้โหมี M79 ด้วยแต่ว่าเราจะไม่ใช้นะครับเพราะว่า M79 เนี่ยมันแบบมันง่ายไปสำหรับผมอะ ผมจะใช้ปืนธรรมดานี่แหละตอนนี้เนี่ยเราจะไปล่าคนต่างประเทศกันดีกว่านะครับโอ้โหได้ข่าวว่าโหดเหรอ โอ้โหคิวอีกแล้วคนต่างประเทศสุดยอดมากเลยครับคนต่างประเทศสุดๆครับจังหวะนี้โดดทำไมล่ะจ๊ะชนกระเด็นเอาอีกทีนึงกระเด็น2ทีโอ้ยแค่ทีเดียวฉันก็จะตายแล้วนี่3ทีฉันนี่ยืนงงเลยทำไมมันไม่ดาวมันยืนทำไมเฮ้ยชน3ทีอย่าบอกนะไม่ดาวหลบหัวตายจากกันไม่รู้วันใด
โอ้โหผมคิดว่าผมไม่น่าจะรอดแล้วนะเมื่อกี้นี้โอ้สุดยอดไปเลยโชคดีนะครับที่ว่าผมปิดสโคปทันถ้าเกิดว่าผมไม่ปิดสโคปเนี่ยมันอาจจะเข้าหัวผมไงโอ้โหเกือบไม่ทันนะครับจังหวะนี้ว้าวต่างประเทศยังไม่ตายนะครับตอนนี้คนต่างประเทศอยู่ที่ไหนมาให้ฉันฆ่าเดี๋ยวนี้เจอประเทศไทยหน่อยเป็นไงต่อเลยนะครับคุณผู้ชมไม่รู้นะครับว่าคนต่างประเทศอยู่ที่ไหนนะฮะเราจะตามหาเขาแล้วเราจะสังหารเขาอย่างเหี้ยมโหดเดี๋ยวนะด้านหน้านี่มีรถตุกๆบรรทุกฐานจับกันเปล่าภาษาวัยรุ่นรู้จักเปล่าจับเปล่าจับเปล่าแข่งเปล่าโอ้โหฉันแรงกว่าก่อให้ฉันเดี๋ยวอย่างนี้กันเดือแล้วก็อ้อนน้องคนนี้ยากแต่ในระบบเนี่ย แต่มันบอกมันตาแล้วองค์การหรือของอาจารย์นั่นมันมีจักเงินขายดีการนั้นเราดีต้มมาแล้วเขาส่งเราว่าแล้วเพิ่นถามทางพวกเขาเจอว่าวัตถุโบราณเนี่ยสามารถเอามาพึ่งใช้ในชีวิตปัจจุบันนั้นอยู่เด้อก็ใส่ไปโหลดแล้วในข้อ3แล้วเพิ่นบอกว่าสอกแรงมูฮานของโลกแรงมูฮานของอาซิตะวันเชียงใต้มา3แห่งเด้อว่าประวัติความเป็นมาของแต่ละแห่งแต่ว่า3แห่งบุญคือสิไปฮู้ตั้งแห่งนึงนี่บ่ได้นะประวัติความเป็นมาขึ้นไปเอาไว้ดูเว้ยรับเนาะได้อยู่ดอกผ่านอยู่ดอกเลยผ่านยังกิจกรรมจะเกิดอะไรกูบ่มีคำโทษคำถามอะไรกูบ่มี
สื้อกันหนีมาดูเลย จิบหัวเหลือเจอเนี่ยเขาส่งมาเฮ้ยแล้วนะมันอยู่นี่อันเข้าไปแล้วมันติ้วนี่มันบุกเข้าเขาคือนั่นเขาเลยเนี่ยอันนี้นะเป็นภาษาไทยอันอะไรกันนะ ผมเจอเขาภาษาไทยเขาจะภาษาให้ เสื้อผ้าของเรามันจะเป็นเนียนเลย การแล้ว เบื่อในตัวอีเนี่ยมันเออโอ้โหเกือบไม่ทันนะครับ จังหวะนี้ว้าวเราเพิ่งได้9ตัวอยู่เลย คนละ10คนคนต่างประเทศยังไม่ตายนะครับ ตอนนี้คนต่างประเทศอยู่ที่ไหน มาให้ฉันฆ่าเดี๋ยวนี้ เจอประเทศไทยหน่อยเป็นไง จังหวะนี้หมอนี่รู้จักเปล่ารู้จักชาร์ดากมาตาฟักเกอร์เปล่าชาร์ดากมาตาฟักเกอร์ชาร์ดากจริงนะฮะจังหวะนี้โอ้โหไม่ว่าคุณจะหนีไปที่ไหนคุณกับหนีเราไม่รอดหรอกฮ่าฮ่ารักแกมากเลยมอไซค์นะแกเป็นทั้งรถเป็นทั้งเกาะให้ฉันเฮ้ยเดี๋ยวนะจังหวะนี้เหมือนจะมีคนมาชุบเราจะกระโดดไปชาร์จดาบมาตาฟักเกอร์เอาจ้าเอ๋เอาเข้าไปที่กลางท้องยังไง